If you want to know how a plant grows, it takes water, air and sunlight and makes cellulose. กูเพียงแค่จับมึงได้โชคชะตามันก็อยู่ในมือกูแล้วไอสัตว์กูเพียงแค่กดสระไอกดไม้ยมกกดคลิกขวากดสระไอกดไม้ยมกกดคลิกขวากดสระไอกดพอพานกดไม้ยมกกดคลิกขวากดสระไอกดไม้ยมก Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. เฮ้ยอีกคนว่ะมานี่มามึงกระทืบเอาร่างกายต้นไม้ถูกูสังเคราะห์ด้วยแสงใช้น้ำจากร่างกายมึงนี่แหละขอยินดีต้อนรับสู่วิดีโอเกี่ยวกับแท้งเมาไข่โอ้สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับสู่วิดีโอเกี่ยวกับต้นไม้วันนี้ผมจะมาโชว์ความปั่นในเกมขยะนี่ในอีกรูปแบบหนึ่งโดยแทนที่จะละเมิดสิทธิศัตรูในแบบที่คุณคุ้นเคยผ่านการทำลายล้างอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วแสงผมจะละเมิดสิทธิเสรีภาพในการเคลื่อนไหวของพวกมันแทนและผมก็ได้เลือกตัวละครซึ่งเหมาะสมกับหน้าที่นี้ไว้แล้วซึ่งก็คือเมาไข่หรือต้นไม้นั่นเองเพราะว่ามันทำแบบนี้ได้เห็นไหมครับดูสิดูผมละเมิดสิทธิ์ของมันที่จะขยับตัวแต่อย่าเอาตาเข้ามาใกล้จอเกินไปนะเดี๋ยวสายตาเสียแล้วผมมีคนดูน้อยลงบูคุณอาจสงสัยว่าทำไมถึงต้องจับศัตรูไว้อยู่กับที่แทนที่จะฆ่ามันไปเลยคำตอบคือเพราะว่ามันตลกกว่าไงครับแทนที่จะรีบส่งมันไปลงนรกอเวจีทำไมไม่ขังมันไว้ในมิตินี้ก่อนแทนจะได้ทรมานให้มันจากไปอย่างช้าๆผมว่ามันตลกกว่าเยอะเลยนะให้มันได้รู้สึกถึงความทรหดของการบังอาจเข้ามาเล่นเกม League of Legends ใครจะไปรู้เบื้องหลังหน้าจออาจจะเป็นคนที่เพิ่งกลับบ้านมาจากที่ทำงานอยากผ่อนคลายกูบอกได้เลยว่ามึงเลือกผิดเกมแล้วไอ้สัตว์ดูนี่โอ้อันติสุดยอดเลยจิงส์กูเชื่อว่ากระบวนท่านั้นจะปกป้องมึงไปอีกหลายปีเมอร์ไคเป็นต้นไม้ที่โกงที่สุดในเกมนี้ไม่ใช่แค่โกงแต่ยังโหดร้ายอีกด้วยคุณอาจจะคิดว่าเมอร์ไคเป็นต้นไม้ที่เอื้อเฟื้อใจดีและรักธรรมชาติแต่คุณคิดผิดครับในโหมดนี้เมอร์ไคเป็นต้นไม้ที่เหมือนกับเครื่องฆ่าผมจะละเมิดสิทธิของศัตรูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเคลื่อนไหวสิทธิ์ในการใช้สกิลหรือสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ผมจะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นไม้ฟืนที่ผมเอาไปเผาได้เท่านั้นว่าง่ายๆเลยคือความสามารถที่จะจับรัดศัตรูได้ด้วยสกิลคลิกที่ตัวละครที่คุณไม่สามารถพลาดได้นี่มันช่างทรงพลังจริงๆเรียกได้ว่าเป็นจุดประกายความมั่นคงและความแน่นอนในเกมยุ่งเหยิงนี้คือแบบแม้แต่การเล่นเมนแบบผมยังพลาดไม่ได้อะโอ้วัดดีเวก้าสกิลซีของมึงกูว่าก็ใช้ได้นะแต่กูว่าของกูดีกว่าลองให้กูหน่อยกูว่าความที่ของกูไม่ต้องเล็งดีกว่าเนาะไอ้นี่เกิดนะเนี่ยแต่แม้แต่มันก็ต้องสยบภายใต้อำนาจของต้นไม้ส่วนผลลัพธ์ของเกมนี้คุณไม่ต้องถามนะผมชนะแหละคุณอาจคิดว่าเล่นตัวละครแทงแล้วดาเมจจะน้อยถ้าคุณคิดแบบนี้นะผมบอกได้เลยว่ามึงรู้จักโลกน้อยไปซะแล้วจงดูซะนี่คือผลลัพธ์ของอีกเกมนึงแต่มันก็เยอะอยู่ดีแหละโอ้สวัสดีเจ้าตัวละครต่ำต้อยที่ไม่ใช่แท้งกูคือแท้งแล้วมึงไม่ใช่แท้งหมายความว่าตามกฎธรรมชาติกูฆ่าแล้วมึงตายเฮ้ยแคทระวังเฮ้ยกูบอกให้ระวังไงเฮ้ยจินกูว่ามึงหันมาทางกูเถอะเนาะโอ้ดูสิดูมันดิ้นรนสิรู้สึกได้ถึงความหมดหวังของผู้เล่นอีกฝ่ายในชีวิตจริงเลยมึงคิดจริงๆเหรอว่ามึงจะสามารถต่อกรกับกูได้ฮะไอ้โง่ไอ้ควายไอ้สมองเม็ดถั่วโอเคหลังจากนี้ไม่มีอะไรสำคัญเกิดขึ้นไปคลิปต่อไปถึงตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอสัตว์วิดีโอมึงมีแค่นี้เหรอหมดไปเป็นอาทิตย์แล้วมึงอัพหาเลยตอนนี้คำตอบคือผมเสร็จวิดีโอนี้ไม่ทันครับแล้วผมไม่ได้มาเพื่อเพียงแค่นี้ด้วยที่จริงแล้วผมมาช่วยเมาไข่ทำภารกิจอันสำคัญมากๆต่างหากคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าการตัดไม้ทำลายป่าเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่โตของโลกมากๆเอาเป็นว่าผมเพิ่งได้ข่าวมาจากประชากรต้นไม้ทั้งหลายบอกว่าพวกเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกกูไม่ไหวแล้วไอสัตว์ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มการปฏิวัติโดยมีเมาไข่เป็นหัวหน้าเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่สามารถเดินได้เรียกได้ว่าเขานี่เหนือธรรมชาติจริงๆเลยอ้อแล้วผมไม่นับไอเวิร์ดเพราะผมขี้เกียจเล่นตัวนั้นและผมก็ไม่สนใจว่ามีไอเวิร์นอยู่ด้วยเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เหี้ยมากทำอะไรไม่เป็นและก็ไม่มีความสามารถอะไรนอกจากสร้างป่าและเลี้ยงสัตว์ป่าผมเลยไม่อยากเล่นเขาเลยแม่งดูไม่ค่อยโกงเลยทำคอนเทนต์ลำบากแล้วก็ผมไม่ชอบต้นไม้ที่เป็นมิตรกับศัตรูผมชอบต้นไม้ที่เป็นศัตรูกับศัตรูผมชอบต้นไม้ที่เป็นศัตรูกับทุกคนผมชอบต้นไม้ที่เป็นศัตรูกับตัวเองผมชอบต้นไม้ที่เป็นศัตรูกับผมโอเคถึงตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าผมใส่อะไรเข้าไปใน AI ให้มันพูดแบบนั้นนี่ตัวอย่างครับผมมักใส่ประมาณนี้ให้มันช่วยพัฒนาสคริปต์เฉยๆหมายความว่าไอ้ตรง AI ทั้งหมดที่ผมใส่มาในวิดีโอเนี่ยมันคิดเองจริงๆผมไม่ได้ให้มันพูดผมได้ตัดสินใจช่วยเมาไข่กับภารกิจนี้เพราะว่าผมห่วงใยในความสมดุลของระบบนิเวศและไม่ใช่เพราะว่าเขาจะได้ปล่อยผมไปเลยไม่แต่อย่างใดแถมเขาสัญญาว่าเขาจะให้เงินผมเป็นการตอบแทนอีกด้วยเป็นไงล่ะไอ้พวกที่ชอบพูดว่าเงินไม่โตบนต้นไม้รู้สึกโง่เลยดิหลังจากการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างทั่วถึงท่านหัวหน้าต้นไม้ได้ตัดสินใจแล้วว่าวิธีการกบฏที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือการรีบเข้าจู่โจมศัตรูแบบโดยตรงก่อนที่พวกมันมีเวลาตั้งตัว
เรียกได้ว่าเป็นการบังคับสัมผัสกับธรรมชาติเพราะว่าเมาไข่เอาตัวเองไปถูกกับศัตรูมึงคิดว่ามึงหนีกูได้เหรอไอสัตว์เหตุผลเดียวที่มนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์ก็เพราะว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ไม่มีขาแต่กูมีหมายความว่ากับกูมึงไม่ได้เปรียบดูเห็นไอ้นั่นไหมไอ้นั่นน่ะมนุษย์ถือของแหลมหมายความว่ามันจะตัดต้นไม้ทำร้ายมันขยี้มันบดบี้มันมึงตัดกูไม่ได้ถ้ากูตัดมึงก่อนไอสัตว์ในมิตินี้ต้นไม้ตัดคนไอ้นี่ไม่ใช่มนุษย์แต่มันมีเครื่องยิงไฟกูรู้นะว่ามึงจะทำอะไรนี่ลุมกระทืบแม่งเรียกว่าเป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์แล้วกันเฮ้ยดูไอ้พวกนี้มันเหยียบหญ้าอยู่หญ้าก็เหมือนเป็นต้นไม้เล็กๆนั่นแหละบังอาจมากกูต้องทำโทษอย่ามาเหยียบหญ้าในถิ่นกูไอสัตว์กระบวนท่าเมาไข่สแมชเห็นได้ชัดว่าแมปเต็มเปี่ยมไปด้วยต้นไม้เนื่องจากเมาไข่เป็นต้นไม้เหมือนกันด้วยกฎทางคณิตศาสตร์สามารถสรุปได้ว่าแมปนี้เป็นถิ่นของเมาไข่เพราะว่าทำมาจากพืชเหมือนกันคณิตศาสตร์บอกว่ามึงไม่ควรอยู่ตรงนี้ไอ้จินการตัดต้นไม้เปรียบเสมือนกับการทำลายญาติพี่น้องของเมาไข่เขาถึงเรียกกันว่า Family Tree ไงเพราะว่าพวกเขาเป็นครอบครัวที่ทำมาจากต้นไม้เฮ้ยระหว่างเขียนวิดีโอนี้ผมนึกอะไรได้อย่างหนึ่งมินเนี่ยนฝั่งแดงมันถือขวานนี่คุณก็คงรู้นะว่านี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้พวกนี้น่ะมันเป็นศัตรูของต้นไม้ใช่แล้วผมเล่นเกมนี้มาหลายปีละแต่ไม่เคยสังเกตเลยตลอดมาผมคิดว่าตัวละครอีกฝ่ายคือศัตรูที่แท้จริงแต่ที่จริงแล้วมันคือไอ้พวกเตี้ยพวกนี้นี่เองหมายความว่าภารกิจต่อไปคือการทำลายล้างมินเนี่ยนให้สูญสิ้นและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมานั่งฟาร์มอยู่ผมไม่ได้ฟาร์มเพราะว่าทีมอีกฝ่ายนำด้วยตัวละครผมตอนนี้สู้ใครไม่ได้เลยที่จริงแล้วผมกำลังทำภารกิจอันสำคัญปกป้องต้นไม้อยู่ต่างหากทุกๆมินเนี่ยนและแชมเปี้ยนที่ฆ่าได้เท่ากับต้นไม้ต้นหนึ่งที่ถูกอนุรักษ์และต้นไม้ทุกๆต้นที่ถูกตัดจะเท่ากับตัวละครตัวหนึ่งที่ผมจะปลูกในบ่อเกิดอีกฝั่งนี่แหละพลังแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติโอ้ดูพวกมันสิกำลังทุ่มเทเอามังกรอยู่มันคงจะแย่มากๆเลยเนาะถ้าแถวนี้บังเอิญมีคนโหดอะโอ้ดูสิกำลังมีคนลงมาอยู่มันคงจะแย่มากๆเลยเนาะถ้าแถวนี้มีคนกากอะโอ้ no โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ช่างน่าสงสารจริงๆเลยโอ้แล้วไม่ต้องดูคะแนนผมด้านบนนะพวกเรากำลังชนะอยู่ตายซะเถอะไอสิ่งมีชีวิตต่ำต้อย Every plant can do this fundamental process, and we can call this photosynthesis. คุณอาจจะสงสัยว่าเมาไข่แสวงพลังมหาศาลขนาดนี้มาจากไหนคำตอบอยู่ในเพลงที่ผมเพิ่งเล่นไปนั่นเองครับการสังเคราะห์ด้วยแสงคือแหล่งพลังงานไร้ขีดจำกัดที่พืชทั้งหลายสามารถนำมาควบคุมและใช้ในการต่อสู้ได้ตามสูตรคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำเท่ากับออกซิเจนและพลังงานโดยมีออกซิเจนไว้ให้ลมหายใจและพลังงานไว้ใส่หมัดไว้ชกให้หมดลมหายใจนี่แหละครับวิทยาศาสตร์อย่าลืมที่ผมเคยบอกยูทูบเบอร์คือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุดในโลกสุดท้ายเมาไข่ยังคงมีวิธีช่วยเหลือธรรมชาติอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็คือผ่านสกิล E นั่นเองด้วยสกิลนี้เมาไข่สามารถปล่อยหน่วยลาดตระเวนพิเศษไปยังพิกัดที่กำหนดได้ให้มันเติบโตกลายเป็นลูกไม้ตัวน้อยมีแขนมีขาเป็นทั้งการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเพื่ออนุรักษ์โลกและเป็นการทำลายศัตรูด้วยลูกระเบิดเฮ้ยเจอศัตรูแล้วถึงเวลาเปิดโหมดจู่โจมโอเคเห็นในแชทว่าดาเมจไม่ค่อยแรงเอาตรงๆนั่นแหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เล่นสายเวทสำหรับวิดีโอนี้รู้สึกโดนเนิร์ฟแล้วนี่กลัวออกเวทแล้วก็ไม่แรงอยู่ดีแต่คะแนนความกวนตีนผมว่ายังสูงใช้ได้อยู่นะแบบเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่เหนือกว่าสกิลคลิกที่ตัวละครซึ่งก็คือสกิลที่สามารถเดินไปหาศัตรูได้นั่นเองและนั่นคือเรื่องราวภารกิจของเมาไข่ต้นไม้ใหญ่ผู้กล้าหาญครับอย่าลืมอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันโดยการเล่นตัวละครต้นไม้ในเกมแล้วก็ปลูกต้นไม้ในชีวิตจริงด้วยก็ดีเหมือนกันวิดีโอจบลงแค่นี้เพราะว่าผมหมดไอเดียแล้วอย่าลืมกด subscribe ไลค์และกระดิ่งนะครับแชร์ด้วยก็ดีเหมือนกันผมต้องการเป็นคนดัง